สวัสดีค่ะมาพบกันกับอีหวาพาแซบนะคะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะวันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะเหมือนฝนมันจะตกเลยใส่พริกกันมาบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวชิมอีกทีนึงอร่อยกินกับมะระค่ะแล้วก็มีพริกจี่มันหน่อยนึงแต่ส่วนมากแล้วชอบกินพริกสดจิ้มกับกะปิใส่แคบหมูลงไปเรากินกันแบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลยน้ำตกแบบว่าข้นๆนะเสียงแตกเสียงแคบหมูแตกกรุบกรับกรุบกรับมาคือกับกะปิแบบนี้ลูกชิ้นอร่อยมากอีกลูกไม่ละเนื้อแบบเปื่อยๆเลยนี่เป็นพริกจี่เลยละก๋วยเตี๋ยวมาละมาละแบบสดๆนะครับหมูกรอบเนื้อเปื่อยร้านนี้นุ่มแบบนุ่มนะล่าในปากเลยดูชิ้นแคบหมูใหญ่มากต้องใช้ช้อนใหญ่ๆซดแบบนั้นมันถึงจะสะใจจิ้มกะปิอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนต้องหาอะไรแบบสดร้อนๆกินเนาะลูกชิ้นก็มาละ
ซ่บมากแคบหมูก็กรอบกรอบอร่อยครับหมูกรอบสนั่นมากครับหมูตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ถ่ายเลยนะวันนี้เพราะว่าฝนมันตกเวลาถ่ายต้องถ่ายที่เนี่ยหม่องกินแซ่บโคตรแซ่บเลยใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกจีพริกสดพริกจีพริกป่นครับถาดใหญ่ถาดยักษ์สะใจมากโคตรแซ่บเลยสำหรับเมนูแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะต้องหาอะไรสดร้อนแบบนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเปื่อยเนาะกินกับพริกจีพริกหรือว่าพริกสดก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะสำหรับวันนี้อีบ่าพาแซ่บต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมทั้งอีบ่าพาแซ่บทาง YouTube นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook อีบ่าพาแซ่บแฟนเพจนะคะเดี๋ยวอีบ่าจะทิ้งลิงก์เข้าไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะกดจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ